บนโซเชียลมีการแชร์คลิปกองพริกแห้งที่มีหนูวิ่งไปมาเต็มไปหมดพร้อมเตือนให้ระวังโรคฉี่หนูที่มากับพริกแห้งชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนที่แชร์เตือนว่าให้ระวังโรคฉี่หนูในพริกแห้งนี่จริงไหมครับฉี่หนูเนี่ยตัวเชื้อมันเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำค่อนข้างไม่ทนถ้าเกิดว่าในสภาพที่แห้งแล้วเนี่ยตัวเชื้อเนี่ยมันคงไม่ได้ปนเปื้อนอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพริกแห้งแล้วมีหนูวิ่งกันเยอะแยะเนี่ยก็ต้องระวังว่าจะมีการปนเปื้อนเชื้ออย่างอื่นทำให้เกิดโรคอย่างอื่นได้ตัวฉี่หนูเองไม่ได้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องกังวลแสดงว่าฉี่หนูถ้าแห้งแล้วจะไม่มีเชื้อเหรอครับคือถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยเชื้อมันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเชื้อจะต้องอยู่ในน้ำถ้าเกิดว่าเรารับประทานเข้าไปปริมาณน้อยๆโดนกรดโดนอะไรเชื้อมันก็จะตายไปคลิปนี้ตรวจสอบมาแล้วมาจากต่างประเทศครับโดยมีการเผยแพร่และตื่นกลัวกันในบางประเทศก่อนจะแพร่มาถึงโซเชียลคนไทยซึ่งก่อนหน้านี้ในต่างประเทศนั้นเคยถึงขั้นมีข่าวการพบซากหนูในกล่องหรือถุงพริกแห้งมาแล้วครับในช่วงเดียวกันก็ยังมีการแชร์เตือนให้ระวังการกินอาหารเครื่องดื่มบรรจุในกล่องหรือว่ากระป๋องเพราะอาจจะโดนเชื้อร้ายจากหนูที่วิ่งผ่านไปผ่านมาระหว่างร้านค้าเก็บของในโกดังแบบนั้นจะเจอฉี่หนูไหมครับเหมือนกันในสภาพที่แห้งแล้วเชื้อฉี่หนูเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เชื้อมันก็จะตายไปแต่ว่าที่มีแชร์กันแล้วพูดถึงไวรัสตัวหนึ่งก็คือฮันท่าไวรัสอันนั้นไม่ใช่ฉี่หนูฮันท่าไวรัสคืออะไรครับเป็นเชื้อไวรัสสามารถติดต่อนอกจากทางสัมผัสแล้วทางสูดลมหายใจเข้าไปก็ได้ถ้าเกิดว่ามีปนเปื้อนอยู่เยอะๆแล้วมีการฟุ้งกระจายก็สามารถติดต่อได้หนูเป็นแหล่งพาหะแต่ว่าก็จะเป็นหนูบางประเภทไม่ใช่หนูทุกชนิดแล้วน่ากังวลไหมครับเราไม่กังวลเพราะว่าเชื้อเนี่ยไม่ได้เยอะเชื้อมันก็จะเหมือนกันตายง่ายไม่ได้อยู่ได้นานแล้วก็บ้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นแหล่งระบาดส่วนใหญ่จะอยู่ทางทวีปอเมริกาใต้แล้วจริงๆโรคฉี่หนูติดต่อได้ยังไงบ้างครับเชื้อฉี่หนูเนี่ยอยู่ในน้ำส่วนใหญ่จะเป็นน้ำนิ่งเข้าสู่ร่างกายได้โดยการชัยผ่านผิวหนังแผลเล็กๆน้อยๆอะไรอยู่เนี่ยค่ะเชื้อก็สามารถชัยผ่านเข้าไปได้พอเข้าไปก็เข้าไปสู่กระแสเลือดติดแล้วจะมีอาการยังไงครับไข้สูงจะมีหนาวสั่นมีปวดเมื่อยตาแดงอาจจะหายได้เองบางคนถ้าเป็นรุนแรงมีโรคแทรกซ้อนก็จะมีไตวายมีเลือดออกผู้ป่วยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตจากภาวะที่มีเลือดออกผิดปกติโดยเฉพาะถ้าเลือดออกในปอดคุณหมอแนะวิธีป้องกันโรคฉี่หนูดังนี้นะครับเวลาหน้าฝนเดินอะไรเงี้ยถ้าน้ำท่วมลุยน้ำก็ต้องใส่รองเท้าบูทรองเท้ายางที่สามารถป้องกันได้ดังนั้นอาหารแห้งไม่ได้น่ากังวลเรื่องโรคฉี่หนูนะครับแต่หากไม่ทำให้สะอาดอย่างดีก็มีอย่างอื่นที่ควรระวังไม่ต้องกังวลฉี่หนูแต่ให้กังวลถึงสุขภาวะอื่นๆจริงๆเชื้อโรคเนี่ยมีเยอะแยะมากมายของที่จะเข้าปากก็ควรจะต้องสะอาดสรุปแล้วที่แชร์เตือนให้ระวังโรคฉี่หนูเหล่านี้นี่เป็นยังไงครับไม่ควรจะต้องแชร์กันต่อไปไม่ใช่กังวลแต่ฉี่หนูแต่ต้องกังวลโรคอื่นๆที่มากับการปนเปื้อนของอาหารด้วยกรอบป้องกันโรคภัยที่สำคัญประการหนึ่งคือการบริโภคอย่างถูกสุขอนามัยก่อนจะรับประทานอะไรทำให้สุกและสะอาดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนที่จะเชื่อข้อมูลใดก็ขอให้ตรวจสอบให้ชัวร์ก่อนนะครับ